คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมปีนี้เราได้เลื่อนขั้นเงินเดือนก็ขึ้นโบนัสก็เพิ่งออกแต่ทำไมตอนไปจ่ายตลาดหรือตอนสิ้นเดือนเรากลับรู้สึกว่าเงินไม่พอใช้เหมือนเดิมหรือบางทีอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำถ้าคุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่ผมบอกเลยครับว่าคุณไม่ได้คิดไปเองและคุณกำลังถูกหลอกด้วยเวทมนต์ทางจิตวิทยาที่ร้ายกาจที่สุดในโลกการเงินสิ่งนี้ปล้นความมั่งคั่งของคุณไปแบบเงียบๆทุกวันโดยที่คุณไม่รู้ตัววันนี้ผมจะพามาเจาะลึกความลับที่เรียกว่า money illusion หรือภาพลวงตาทางการเงินพร้อมทั้งวิธีคำนวณแบบง่ายๆที่จะบอกว่าเงินคุณจะหายไปครึ่งหนึ่งเมื่อไหร่และที่สำคัญที่สุดท้ายคลิปผมจะบอกว่าสินทรัพย์อะไรที่จะช่วยปกป้องคุณจากโจรล่องหนตัวนี้ได้ดูให้จบนะครับถ้าไม่อยากให้เงินเก็บทั้งชีวิตของคุณกลายเป็นแค่เศษกระดาษก่อนที่เราจะไปรู้จักภาพลวงตาเราต้องรู้จักตัวการหลักก่อนครับนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังระดับโลกอย่างมิลตัน ฟรีดแมนเคยกล่าวไว้ว่าเงินเฟ้อคือการเก็บภาษีโดยไม่ต้องออกกฎหมายเงินเฟ้อคือช้างตัวเบ้อเริ่มในห้องที่นักลงทุนระยะยาวหลายคนมองข้ามเพราะมัวแต่ไปโฟกัสที่ผลตอบแทนแต่คุณรู้ไหมครับว่าเงินเฟ้อมันกัดกินความมั่งคั่งของคุณเร็วแค่ไหนในโลกการเงินมันมีกฎเหล็กข้อหนึ่งครับเรียกว่า Rule of 72ปกติเราใช้กฎนี้คำนวณว่าเงินลงทุนของเราจะเติบโตเป็น2เท่าในเวลากี่ปีโดยเอา72หารด้วยอัตราผลตอบแทนแต่ในมุมกลับกันกฎ72นี้น่ากลัวมากครับเมื่อเอามาใช้กับเงินเฟ้อเพราะมันจะบอกเราว่าอำนาจซื้อหรือมูลค่าเงินของเราจะหายไปครึ่งหนึ่งภายในกี่ปีสมมุตินะครับว่าเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ 4% ต่อปีเอา72หาร4เท่ากับ18นั่นแปลว่าภายในเวลาแค่18ปีเงิน100บาทของคุณจะมีค่าเหลือแค่50บาทเท่านั้นในแง่ของการซื้อของหรือถ้าระดับเงินเฟ้ออยู่ที่ 3%เงินของคุณจะด้อยค่าลงครึ่งหนึ่งในเวลา24ปีนี่แหละครับคือพลังของการทบต้นในแง่ลบที่เป็นอันตรายมากถึงตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าก็รู้นี่ว่ามีเงินเฟ้อไม่เห็นแปลกแต่เชื่อผมไหมครับว่าสมองของมนุษย์เรามักจะถูกหลอกให้เพิกเฉยต่อเงินเฟ้อนี่แหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า money illusion หรือภาพลวงตาทางการเงินคำนี้ถูกคิดค้นขึ้นมาและอธิบายว่ามนุษย์เรามักจะมองเงินในรูปของมูลค่าตามตัวเลขมากกว่าอำนาจซื้อที่แท้จริงหรือพูดง่ายๆคือเรามองไม่เห็นว่าหน่วยของเงินมันหดตัวได้เมื่อเวลาผ่านไปมีตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องนี้ไว้อย่างตลกร้ายแต่มองเห็นภาพชัดเจนมากครับลองจินตนาการว่ามีพ่อคนหนึ่งบอกว่าตอนลูกอายุ4ขวบลูกสูง1หลาแต่พออายุ34ลูกสูง6ฟุตพ่อเลยสรุปว่าลูกสูงขึ้น6เท่าคุณฟังแล้วรู้สึกตลกไหมครับมันไร้สาระมากเพราะหน่วยวัดมันเปลี่ยนจากหลาเป็นฟุตแต่เชื่อไหมครับว่าเวลาเราดูยอดเงินในบัญชีตัวเองเรากำลังทำเรื่องตลกแบบคุณพ่อคนนี้เป๊ะเลยเรากำลังเอามูลค่าเงินในอดีตมาเทียบกับเงินในวันนี้โดยลืมไปว่าอำนาจซื้อมันหดเล็กลงไปแล้วจากเงินเฟ้อลองดูตัวอย่างคลาสสิกที่ทดสอบจิตวิทยาคนทั่วไปนะครับมี2สถานการณ์คุณลองถามตัวเองดูว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันสถานการณ์ที่1เศรษฐกิจปกติไม่มีเงินเฟ้อแต่คุณถูกลดเงินเดือน 2% สถานการณ์ที่2เศรษฐกิจมีเงินเฟ้อ 4% แต่เจ้านายใจดีขึ้นเงินเดือนให้คุณ 2% คนส่วนใหญ่จะรู้สึกแย่ในสถานการณ์แรกและรู้สึกดีกว่าในสถานการณ์ที่2ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วทั้ง2สถานการณ์คุณสูญเสียอำนาจซื้อไป 2% เท่ากันเป๊ะเลยครับนี่คือความน่ากลัวของ money illusion ที่ทำให้เราคิดว่าตัวเองรวยขึ้นทั้งที่เรากำลังจนลงคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมธนาคารกลางทั่วโลกถึงมักตั้งเป้าหมายเงินเฟ้อไว้ที่ประมาณ 2% ทุกปีทำไมไม่ตั้งเป้าให้เงินเฟ้อเป็น0ไปเลยค่าเงินจะได้คงที่คำตอบคือในระบบเศรษฐกิจการวางกรอบเงินในรูปแบบของตัวเลขมันง่ายต่อสมองคนเราในระยะสั้นถ้าเศรษฐกิจซบเซาการลดค่าจ้างตรงๆจะทำให้คนงานต่อต้านและรู้สึกแย่แต่ถ้าระบบทำให้เกิดเงินเฟ้อราคาสินค้าแพงขึ้นซึ่งก็คือการลดค่าจ้างที่แท้จริงแบบเนียนๆคนงานกลับไม่ค่อยต่อต้านเพราะตัวเลขเงินเดือนในสลิปไม่ได้ลดลงนี่คือการใช้ประโยชน์จากภาพลวงตาทางการเงินเพื่อให้ระบบเศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้แต่ในระยะยาวแล้วภาพลวงตานี้จะทำให้เงินในกระเป๋าเรามีค่าลดลงเอาล่ะครับ
เมื่อเรารู้แล้วว่าจอร์มันทำงานยังไงคำถามคือเราจะปกป้องเงินของเรายังไงข้อแรกเลยครับเลิกหลอกตัวเองว่าการถือเงินสดคือการลงทุนที่ปลอดภัยที่สุดตัวเลขเงินฝากอาจจะงอกเงยขึ้นมานิดหน่อยแต่ถ้าหักเงินเฟ้อออกไปแล้วผลตอบแทนที่แท้จริงอาจจะติดลบนะครับการถือเงินสดเฉยๆหรือฝากกินดอกเบี้ยต่ำๆคือการยอมให้เงินของคุณถูกขโมยอำนาจซื้อไปทุกวันแล้วสินทรัพย์อะไรที่สู้กับเงินเฟ้อได้เรามาดูข้อมูลสถิติกันครับ 1. หุ้นนี่คือเกราะป้องกันระยะยาวที่ดีมากครับเพราะเวลาที่เงินเฟ้อมาราคาสินค้าแพงขึ้นบริษัทต่างๆก็สามารถปรับขึ้นราคาสินค้าของตัวเองตามไปด้วยทำให้มูลค่าของบริษัทเติบโตตามเงินเฟ้อได้หุ้นจึงมักให้ผลตอบแทนที่แท้จริงเป็นบวกในระยะยาว 2. อสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์หรือ REITs อสังหาปล่อยเช่าก็เป็นอีกตัวเลือกที่แข็งแกร่งเพราะเจ้าของสามารถปรับขึ้นค่าเช่าตามอัตราเงินเฟ้อได้และมูลค่าของตัวอาคารก็มักจะสูงขึ้นตามต้นทุนการเปลี่ยนแทนที่แพงขึ้น 3. ทองคำหลายคนชอบบอกว่าทองคำคือสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อที่ดีที่สุดแต่งานวิจัยพบว่ามันไม่เสมอไปในระยะยาวมากๆทองคำอาจจะช่วยได้แต่ในระยะสั้นถึงปานกลางราคาทองคำผันผวนหนักมากและบางช่วงเวลาทองคำแทบไม่มีความสัมพันธ์กับการคาดการณ์เงินเฟ้อเลยด้วยซ้ำ 4. สินค้าโภคภัณฑ์ฟังดูสมเหตุสมผลเพราะมันคือส่วนหนึ่งของตะกร้าเงินเฟ้อแต่ในทางปฏิบัติการลงทุนผ่านตลาดฟิวเจอร์สมีความผันผวนคล้ายกับตลาดหุ้นและมีความเสี่ยงเชิงโครงสร้างหลายอย่างที่อาจไม่เหมาะกับนักลงทุนทั่วไปสรุปนะครับอย่าปล่อยให้สมองของคุณตกเป็นเหยื่อของ Money Illusion หรือภาพลวงตาทางการเงินทุกครั้งที่คุณได้เงินเดือนขึ้นทุกครั้งที่คุณได้ผลตอบแทนจากการลงทุนอย่าเพิ่งดีใจกับตัวเลขที่เห็นแต่จงถามตัวเองเสมอว่าหลังจากหักเงินเฟ้อแล้วผลตอบแทนที่แท้จริงของฉันเหลือเท่าไหร่การลงทุนไม่ใช่แค่การทำให้ตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นนะครับแต่คือการรักษาและเพิ่มพูนอำนาจซื้อเพื่อเป้าหมายในอนาคตของคุณต่างหากวันนี้คุณคำนวณอัตราผลตอบแทนที่แท้จริงของตัวเองแล้วหรือยังถ้าพอร์ตของคุณยังโตไม่ทันเงินเฟ้อลองนำหลักการลงทุนในสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างหุ้นหรืออสังหาไปปรับใช้ดูนะครับถ้าคุณชอบคอนเทนต์การเงินแบบนี้และอยากเป็นคนที่เอาชนะระบอบการเงินได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่คุณรักและกด subscribe ช่องของเราไว้นะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าตอนนี้คุณกำลังลงทุนในอะไรเพื่อสู้กับเงินเฟ้ออยู่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนสวัสดีครับ